สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสู่ Talk Sense by Or Diary นะคะวันนี้รายการเราก็มาถึง EP ที่100นะคะพอครบ EP ที่100นะคะเราก็เลยไปโพสต์ใน Facebook ถามว่ามีใครอยากมีคำถามอะไรที่อยากรู้เกี่ยวกับเราไหมคะเพราะว่าเราจะทำคลิป Q&A เพราะว่าตั้งแต่ทำมาเป็น100คลิปอะเรายังไม่เคยแบบ Q&A กันเลย ใช่ไม่เคยเลย ทีนี้เราจะแบ่งเป็น2อย่างนะคะคือพอดีคำถามเยอะมากขอบคุณทุกคน ขอบคุณจริงๆนะ ที่ เยอะมากเลยอ่ะ มีประมาณ200กว่าคำถามที่ส่งเข้ามา ใช่270กว่าคนนะคะก็ต้องบอกว่าพี่อ๋อมีของรางวัลให้ทุกคนเลย200กว่าคนเนี่ยพี่อ๋อมีให้หมดเลยนะคะแต่ว่าเราเลือกมา12 คน สำหรับที่จะตอบในเทปนี้ดังนั้นเนี่ยทุกคนได้หมดแต่12 คนนี้จะได้พิเศษใช่200กว่าคนนี้ก็อย่างงอนนะคะเพราะเดี๋ยวทุกคำถามที่ทุกคนส่งมานะคะเราจะค่อยๆตอบอาจจะเป็นตอบผ่านไลฟ์บ้างตอบผ่านทอล์กเซนบ้างก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยคิดท็อปปิกให้เราน่าจะอยู่ยาวไปอีกเป็นปีค่ะ นะคะก็ขอบคุณจริงๆว่าแบบทุกคนส่งมาแบบทุกคำถามคือเราจะพยายามถ้ามีคำตอบเราจะตอบให้ทุกคนจริงๆแล้วก็มีหลายๆคำถามนะคะที่ดีมากเราจะเอาไปทำเป็นทอล์กเซนให้ใช่เนี่ยเดี๋ยวจะช่วยกันนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็คัดมา12คำถามแบบเด็ดๆที่เอาซะว่าเหมือนกับเป็น Q&A จริงๆใช่แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ต้องกังวลนะคะถ้าพี่อ๋อบอกว่าให้เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเราติดต่อไม่ต้องติดต่อเราเข้ามานะคะเดี๋ยวเราจะให้คนของเราติดต่อไปใช่นะคะมาเริ่มคำถามแรกพี่ปุ๋ยบอกว่าเริ่มคำถามจากแบบน่ารักขำๆจริงๆอันนี้ก็ไม่เคยบอกใครนะเขาบอกว่าคุณโบลิ่งนะคะบอกว่าติดตามพี่อ๋อน้องกัดน้องนนท์ค่ะอยากฟังเรื่องความรักน่ารักของน้องกัดกับน้องนนท์ว่าน้องนนท์จีบน้องกัดยังไงแล้วพามาเจอคุณแม่ใช้เวลานานไหมในการพิชิตใจแม่เจ้าเดี๋ยวนะอันนี้ต้องให้น้องนนท์เป็นคนมาตอบแต่นนท์ทำอย่างเงี้ยไม่ให้บอกมีคนหน้าแหกค่ะเรื่องที่เราสัญญาสองคนว่าเราจะไม่บอกใครบอกว่าถ้าเกิดมีลูกเราจำได้พบกันเข้าปีที่4ป่ะคุยกันแล้วบอกว่าถ้ามีลูกไม่เล่านะอันนี้ไม่ใช่ลูกไงนี่เป็นลูกเพจไงใช่ก็คร่าวๆก็คือตอนแรกหนูมาเป็นลูกของลูกศิษย์ก่อนไม่แล้วหนูมาเป็นลูกศิษย์แม่จ่ายเงินให้หนูมาเป็นลูกศิษย์ใช่แล้วหนูก็ตอนนั้นก็เด็กแล้วก็เจอกับนนท์แล้วก็คุยกันอายุเท่าไหร่12เนาะ12เข้า13อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จับมาเรียนนี่แหละเรียนฮวงจุ้ยอย่างเงี้ยแล้วเราก็นั่งหงิกหน้างอเพราะเราก็แบบไม่เข้าใจตอนนั้นยังเด็กก็แบบไม่เข้าใจทำไมต้องให้กูมาเรียนต้องให้กูมาเรียนหงมังกรดินน้ำลมไฟวันเกิดคือแบบตอนนั้นก็แบบหน้าบูดมากทุกคนต้องไปถามรุ่นพี่สมัยก่อนอ่ะตัวจี๊ดๆเขาจะบอกเลยว่าหน้ากัดนี่คือแบบไอ้กัดต้องไม่เข้าใกล้อ่ะเพราะว่ามันพร้อมกัดทุกคนคือแบบเหวี่ยงมากตอนเด็กๆคือแบบหน้าบูดเป็นตูดหมาใช้คำพูดนี้อย่างเงี้ยแต่ก็ต้องบอกว่ากัดกับนนท์ก็ไม่ได้จีบกันนะตอนที่เรียนอ่ะจนกระทั่งเราบินไปจีนใช่ไปจีนเนี่ยใครเริ่มก่อนวะอันนี้ไม่รู้จริงนนท์ชอบแบบมาเดินใกล้ๆมานั่งด้านหลังมานั่งท้ายบัสด้วยกันแล้วก็ตอนนั้นทั้งนนท์ทั้งกันเลยหนูจำได้กันเนี่ยเดินตามเหมือนเป็นลูกเป็ดเลยจำได้ไหมแล้วก็มาแบบพี่ซื้อไอติมให้ผมกินด้วยดิอะไรอย่างเงี้ยยังจำได้ตอนนั้นกันตัวเล็กมากกันแบบยังเด็กยังใส่แว่นวงกลมยังเป็นไอชิคเก้นลิตเติ้ลอยู่เลยก็เดินตามแล้วนนท์ก็แบบคอยเดินด่าน้องว่าแบบอย่าไปยุ่งกับพี่เขาอะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยแบบมาตามหนูนั่นแหละแล้วก็พอกลับมาก็เลยแลกไลน์กันไว้ไม่แต่คือไม่ได้เป็นแฟนกันที่นู่นหรอไม่เข้าใจว่าเป็นแฟนกันที่นู่นใช่แลกไลน์กันแล้วก็มาคุยกันตอนนั้นกันมีแฟนบ้างไม่มีแล้วทีเนี้ยเรื่องของเรื่องคือมันยังไม่ได้คบตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะคบกันนานขนาดนี้แต่ว่าจุดพีคคือมาคุยกับแม่ว่าแบบให้กัดย้ายโรงเรียนเพราะมาน่าจะแบบเห็นว่าแบบมันต้องเปลี่ยนชีวิตใช่มาก็เลยบอกแม่ว่าให้หนูออกจากโรงเรียนตอนนั้นคือม.3 ไม่ใช่ม.3 คือต้องบอกว่ากัดเรียนโรงเรียนคนไทยธรรมดาใช่เรียนแล้วพี่อ๋อก็บอกว่าให้กัดย้ายมาที่นี่ซึ่งตอนนั้นเพิ่งซื้อคอนโดเนาะใช่เพิ่งซื้อคอนโดแล้วบอกมาก็บอกแม่ให้ว่าให้ย้ายมาให้ออกจากม.3 เทอม1เรียนไปไม่ถึง2 อาทิตย์มาให้เอาออกเลยแม่ก็แบบเอาไงดีวะแล้วก็แม่ก็แบบตอนนั้นก็ต้องบอกทุกคนก็ต้องบอกว่าเหมือนกับทุกคนคิดว่าแม่เป็นบ้าคนอะไรจะเอาลูกออกจากโรงเรียนแบบกลางทางแล้วก็แบบให้มาแล้วแม่ก็จากการแพ็คกระเป๋าแพ็คเสื้อผ้าแล้วก็โยนหนูเข้ามาที่บ้านมาเข้าบ้านเองเลยใช่แล้วก็กัดก็เลยมานอนที่บ้านแล้วมาอยู่ที่บ้านหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เลิกกันไม่ได้เพราะมันอยู่บ้านเดียวกันแล้วไงมันก็เลยก็เลิกกันไม่ได้มันก็เลยต้องไปด้วยกันแล้วก็ไปเรียนโรงเรียนเดียวกันแต่ก็พีคกว่านั้นก็คือเรียนแค่ปีเดียวแค่ไม่ถึงปีมาเรียนแค่เทอมเดียว3 เดือนแล้วก็ลาออกมาเรียน IG ก็คือโฮมสคูลแล้วหลังจากนั้นก็คือเรียนโฮมสคูลปีนึงแล้วก็เข้ามหาลัยแล้วก็อย่างนี้ทุกคนเห็นนี่แหละก็คือต้องบอกว่าต้องขอบคุณนดที่ตอนนั้นทุกคนด่าแบบเละเทะว่าที่บ้านบอกว่ามาเป็นลัทธิล้างสมองแม่เขาด่ากันอย่างนั้นเลยนะใช่แล้วเขาก็จะแบบว่าไม่ชอบไม่อยากให้นดมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เมื่อไหร่วะตอนกัดเข้ามหาลัยเนอะก็ถึงเริ่มด่าอะไรได้ถึงทุกคนถึงแบบ
เด็กอายุ16เข้ามาอายุ15เข้ามหาลัยได้ ใช่ แล้วเป็นมหาลัยแบบอินเตอร์อันดับ 1ของประเทศไทยอ่ะเขาก็ ใช่ ก็คือต้องบอกว่าที่กัดเปรียบไปทุกวันนี้ก็เพราะแบบพอมาอยู่บ้านเดียวกับม้าใช่ไหมอยู่เงี้ยมันก็แบบเจอคนทุกคนอยู่กับม้าทุกวันแล้วก็ม้าก็จะพาแบบติดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนกับเป็นลูกสมุนม้าก็แบบตามติดตาม แล้วกัดก็ต้องเริ่มไปหาผู้ใหญ่เพราะว่าพี่อ๋อก็จะไปเจอผู้ใหญ่เยอะๆแล้วก็เริ่มเปลี่ยนต้องบอกว่าเปลี่ยนสังคมเลยแหละ ใช่เปลี่ยนวิธีกินด้วยพี่ เปลี่ยนวิธีกินเปลี่ยนวิธีอยู่เปลี่ยนวิธีแต่งตัวเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีเข้าหาคนมาว่าคนเลิกด่าแม่เพราะเราแหละ ใช่เพราะว่าหนูแบบ คือจากเดิมทีที่แบบแทบจะง่ามหัวคนทุกคนอ่ะไอ้กันก็กลายเป็นนาง ลูกเพจ ฟ้า คิดภาพไม่ออกแต่หนูว่า คนสมัยก่อนอ่ะน่าจะคิดออก ไม่จริงมาว่าลูกเพจคิดออกเพราะอะไรรู้ว่า เอ้า มาเพิ่งพูดกันเมื่อวานเองอะเวลาลูกเพจไปที่ร้านอะ เขาเชื่อไหมเขากล้าเดินมาหามาแล้วพูดว่าคุณอ๋อคะอยากถ่ายรูปกับน้องนนท์น้องกัด แต่หนูยืนอยู่ข้างๆนะ แล้วกัดยืนอยู่ข้างๆอะแล้วทำไมไม่เดินไปหากัดเมื่อวานเลยแค่เมื่อวานเลยคือแค่เดินไปบอกกัดว่าขอถ่ายรูปหน่อยมันก็จบใช่ป่ะแต่เขาเดินมาหาพี่อ๋อแล้วพูดว่าคุณอ๋อคะช่วยบอกน้องกัดว่าขอถ่ายรูปหน่อยแล้วทำไมต้องผ่านเรา แต่น้องกัดยืนอยู่ข้างๆนั้นก็บอกมาสิพี่อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะคือออร่าของสองคนนี้คงรุนแรงมากอะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ มันไม่ใช่อย่างนั้น คำถามที่2นะคะคุณเกดถามว่าผีที่แปลกที่สุดที่พี่อ๋อเคยคุยคือใครแล้วเมาส์กันเรื่องอะไรเอาแบบแปลกสุดพีคสุดอะ คือผู้หญิงคนนี้เขาก็เป็นญาติแหละแล้วเขาก็ตายโดยการที่มันเหมือนละครเลยเว้ยคือช่วง1 ปีก่อนตายอ่ะเขาไปไหนไม่ได้ขยับไม่ได้ แล้วมันมีคนดูแลซึ่งคนดูแลก็เป็นญาติห่างๆปรากฏว่าผีมาเล่าให้ฟังว่าเขาอ่ะเอาผีแปะโป้งคือไม่ได้เซ็นใช่แล้วก็โอนทุกอย่างเป็นของตัวเองหมดเลยแล้วพอผลละครใช่แล้วผีมีเงินอยู่ในแบงก์อ่ะเป็น100 ล้านอ่ะแล้วก็มีของอยู่ในตู้เซฟเยอะมากแล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็แบบแปะโป้งใช่ไหม เหมือนกับให้คนให้ผีที่ป่วยอยู่เนี่ยโอนให้กับคนที่มาดูแล เขาทำตอนที่ผียังไม่ตายไงตอนที่เป็นคนอ่ะเขาให้แปะโป้งแล้วโอนทุกอย่างภายใน1 ปีก่อนตายคือโอนทุกอย่างหมดเลยโอ้โหโอนเป็นของตัวเองเลยแล้วปรากฏว่าพอผีตายอ่ะพี่ชายอ่ะก็ฟ้องเพื่อที่จะเอาสมบัติกลับแต่ว่ามันโอนตอนที่เขามีชีวิตอยู่ไงแล้วที่สำคัญคือเนี่ยคือข้อผิดพลาดของคนโบราณก็คือเขามีความรู้สึกว่าถ้าไปแจ้งว่าเป็นทุพพลภาพหรือไปแจ้งเลยเหมือนแช่งนึกออกมาเป็นคนไร้ความสามารถอย่างเงี้ยเขาเหมือนแช่งเขาไม่ให้ทำคนจีนนะจริงๆถ้าสมมติว่าทำไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยศาลก็อาจจะรู้ได้ว่ามันอาจจะโดนบีบบังคับใช่แล้วก็จะได้เอาของคืนแต่ปรากฏว่า100 กว่าล้านก็เฉพาะบ้านหลังที่เขาอยู่อ่ะมันก็80 กว่าล้านแล้วอ่ะมันอยู่ริมน้ำอ่ะแล้วปรากฏว่ามันเอาคืนไม่ได้อ่ะไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็เลยได้ไปเลยสบายไปผีก็มานั่งร้องห่มแล้วผีก็มาร้องไห้บอกว่าช่วยหน่อยแล้วบอกกูจะไปเปิดตู้เซฟมึงได้ไงกูเข้าบ้านยังไม่ได้เลยเขาก็บอกรหัสนู่นนั่นนี่กูบอกกูไม่ยุ่งแล้วทำไม่ได้แล้วเข้าไปแล้วก็โดนกฎหมายโลกอ่ะจัดการเราใช่ถูกมันก็ทำให้เห็นเลยว่าละครเนี่ยแม่งเอามาจากเรื่องจริงจริงใช่ไหมชีวิตเดียวละครอ่ะคนเห็นผีอย่างพี่อ๋อเคยโดนผีหลอกแบบเพ่นวิ่งหนีป่าล่าไหมแบบแล้ววิ่งหนีเลยอย่างเงี้ยเคยตรงที่ว่าพอเราถามว่าเขาตายยังไงแล้วเขาก็มาสภาพให้ดูว่าเขาตายยังไงตอนที่เห็นน่ะคือเกลียดสภาพเละๆอ่ะนึกออกมาแล้วก็แต่ว่าถ้าผีหลอกอ่ะที่อินเดียเดินเข้าไปในปราสาทหลังนี้แล้วก็บอกว่าทำไมเมืองเนี้ยมันถึงล่มสลายเขาก็บอกว่าน้ำท่วมแล้วเราก็เห็นจริงว่าตามกำแพงมันมีหอยมีอะไรที่มันเป็นของแบบใต้น้ำอ่ะแล้วเราก็คิดว่าโอเคผีไม่หลอกแต่พอเดินออกมาข้างหน้ามันก็มีเขียนป้ายว่าที่เนี่ยมันล้างเพราะอะไรเขาก็บอกว่าล้างเพราะว่ามีการอพยพไอ้เหี้ยคนละหลอกกันแล้วมันก็คือคนละเรื่องเลยไงเราก็บอกว่าหรือกูโดนผีหลอกคือหลอกที่แปลว่าแบบบอกเล่าแบบโกหกตอนแรกกูอะบอกเลยว่าผีไม่เคยหลอกให้ตกใจขนาดนั้นเพราะว่าผีไม่เคยมาสภาพเละๆอ่ะต้องถามอ่ะมีแค่ที่พม่าใช่ไหมที่มาบอกเขมรมึงนั่นแหละเป็นคนเอามาไม่รู้คือม้าไปเที่ยวเขมรเพราะว่าคุณเจริญไปเปิดโรงแรมที่นู่นแล้วก็เลยเราได้สิทธิพิเศษจาก 2-3 หมื่นต่อคืนน่ะจ่ายไป 2,000 ก็เลยไปพาลูกไปแล้วไอ้นนท์น่ะก็ไปเล่นกับเขาเข้าใจป่ะนนท์น่ะเป็นเด็กอ่ะก็คิดมันเป็นผีที่คอหิ้วมาอย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าฮาโลวีนอย่างเงี้ยเหรอมันคือเขาโดนระเบิดตายไงเขมรน่ะเขาโดนระเบิดตายบางคนก็แบบว่าแขนห้อยล่องลิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมา 4-5 คนเขาทำไมไม่มาสวยๆคือเขาต้องการที่จะมาหลอก
เขาต้องการที่จะมาหลอกเพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่สมควรตายนึกออกปะกูแค่เดินอยู่แล้วกูเหยียบกับแล้วไอ้นนท์อ่ะมันเล่นน้ำอยู่ที่สระของโรงแรมแล้วมันอยู่ๆอ่ะเราก็ไม่รู้อะไรคือนนท์เล่นเราก็เดินลงมาแล้วเราก็เห็นว่านนท์คุยกับใครว่า 3-4 คนคือลุมอยู่ตรงนั้นอ่ะอีนนท์หัวเราะแล้วก็บอกว่าเพราะว่าเขาก็ดึงหัวให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดว่าไอ้นนท์จะกลัวอีเหี้ยนี่นั่งหัวเราะกิ๊กกักเชื่อไหมกัดสิ่งที่มาทำได้คืออะไรว่าอุ้มไม่นนท์แล้ววิ่งเข้าห้องปิดประตูคือแบบนนท์มึงเหี้ยมากคือที่กลัวที่สุดคือกลัวลูกอยู่ใกล้แล้วเดี๋ยวลูกจะป่วยรัศมีบางคนมีเข้ามาแบบอาฆาตใช่ไหมใช่แต่คือไม่คิดว่าลูกเราจะไปเล่นกับเขานึกออกปะแต่ตอนนั้นน่ะน้องนนท์เพิ่งจะขวบครึ่งยังไม่มีน้องกันเลยยังเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งอยู่แล้วแบบว่าเด็กเล็กอ่ะขวบครึ่งอ่ะแล้วเขาบอกก็ดึงลิ้นอีเชี่ยนี่ก็หัวเราะกูแบบจ้าแม่เจ้าเครียดคำถามนี้ไม่น่าจะเคยพูดอะไรโง่เฮงของคนหัวล้านเป็นยังไงวะอันนี้คือเจ็บปวดคนหัวล้านอ่ะหัวเถิกหัวล้านหัวไม่มีผมมาคนที่โบเหมือนน้าไทยอ่ะเขาบอกว่ามีผมหรือไม่มีผมดีกว่ากันใส่หมวกช่วยได้ไหมหรือหมวกแบบไหนที่ต้องห้ามคือต้องพูดอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเวลาดูโง่เฮงอ่ะเขาดูหัวเขาไม่ได้ดูผมอาจจะไม่ว่าจะเป็นหัวเหม่งหัวเถิกโนบอกเลยว่าผมอ่ะเอามาแก้โง่เฮงคือถ้าหัวโล้นอ่ะมึงก็แค่แก้โง่เฮงด้วยผมไม่ได้แค่นั้นเองแต่มันก็ไม่ทำให้เราเสียไม่เสียจริงๆแล้วมันคือต่อให้กัดผมยาวอย่างเงี้ยถ้าหัวกะโหลกของกัดไม่สวยคือไม่สวยเหมือนกับรูปทรงหัวโล้นกับหัวโหลกสวยเพราะว่าฮอร์โมนเพศชายมันเยอะผิดปกติเขาบอกว่ากะโหลกมันจะโตไม่แต่บางคนเขาบอกว่าเขาต้องไปใส่หมวกเพราะว่าแบบมันจะได้ช่วยนั่นคือความคิดเขาไงแต่จริงๆแล้วอ่ะผมมนุษย์อ่ะมันเอาไว้สื่อสารกับอีกภาคหนึ่งกับอีกอันนึงคือเอาไว้แก้โง่เฮงเวลาโครงกะโหลกมันไม่สวยพอเป็นหัวโล้นปุ๊บก็ไม่มีตัวช่วยใช่แค่ไม่มีตัวช่วยเท่านั้นเองนอกนั้นก็ปกตินะมาต่อไปขออนุญาตตั้งคำถามองค์เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เราเห็นกันแต่ถ้ามาอยู่ในรูปลักษณะของเล่นเราสามารถเอามาตั้งให้เป็นสิริมงคลได้ไหมตัวอย่างในรูปที่แปะมานะคะก็เหมือนกับเป็นตัวเลโก้แต่เป็นรูปเทพจีนทั้ง3องค์อ่ะเขาเลยถามว่าโฮโลกซิลเนี่ยถ้ามันเป็นลักษณะการ์ตูนหรือการ์ตูนที่เราชอบซื้อกันที่เป็นอาร์ตทอยหัวโตแขนโตขาโตแต่ว่าเรารู้แล้วว่ามองไปอันนี้คือโฮโลกซิลแต่มันไม่ใช่เป็นรูปลักษณ์แบบกังใส่จีนแก่ๆที่เราเห็นไงเขาเลยถามว่าถ้าเป็นอย่างเนี้ยไม่ต้องเป็นโฮโลกซิลก็ได้นะเป็นเทพองค์อื่นอ่ะเขาจะมาอยู่ในสภาพร่างกายแบบนี้ไหมมันจะมีเทพไหมอยู่กับมาตลอดตอบว่าไม่มี ต่อให้เป็นกังใส่โคตรสวยก็ไม่มีใช่คือถ้าไม่เอาอาคมไปใส่ไม่ได้ดึงไม่ได้เบิกเนตรก็ไม่มีประโยชน์ค่ะไม่ว่าเป็นอะไรมันก็คือแค่สิ่งนั้นมันไม่ได้มีจิตวิญญาณเข้าไปอยู่ในนั้นแต่ถ้าคุณเอาเลโก้มาแล้วพี่อ๋อลงก็อาจจะมีก็ได้ มันอยู่ที่การลงอาคมพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะโอเคมนหรือคุณใส่ประเทศไหนสุดๆคะพม่าไทยเขมรลาวหรือที่พี่อ๋อเคยเจอพี่อ๋อว่าประเทศไหนมนดำแรงสุดเลยใช่ไหมอินโดนีเซียโดยเฮียโคตรอินโดนีเซียใช่ค่ะอินโดนีเซียคือสูงสุดโทษนะเขมรคือขี้เลยถ้าเทียบกับอินโดแต่เรื่องเมียน้อยกับเมียหลวงคือบอกได้เลยว่าถ้าถามมานะที่มาเคยเห็นอันตรายที่สุดคืออินโดรองลงมาคือญี่ปุ่นแต่ถ้าเป็นมนสำหรับการกักขังอียิปต์คือที่1โอ้อันเดี๋ยวอันนี้ติ๊กไว้เป็นสตอรี่ก็คือได้คำตอบแต่ว่าเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะว่ามันคืออียิปต์หนูขอติ๊กไว้ก่อนหนูยังไม่เคยไปหนูอาจจะแบบลากม้าไป อยากทราบระหว่างดวงบวกฮวงจุ้ยบวกกรรมมีความเชื่อมโยงกับดวงชะตามนุษย์ไหมคะมันก็บอกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าดวงมันคืออันเดียวกันอะคือถ้าอ่านฮวงจุ้ยถูกก็จะตรงกับที่อ่านดวงไม่ตัวอย่างนี้ดีกว่าเมื่อวันที่ไปถ่ายรายการมาแล้วม้าก็บอกว่าม้าก่อนยังไม่ได้คุยเลยนะแค่ทายดวงตรงหน้าก็บอกว่าเขาเป็นคนนิสัยประมาณ1 2 3 4แล้วพอสักพักนึงคุยไปทายเบอร์โทรศัพท์อีกม้าก็บอกว่านิสัยมันจะเป็น1 2 3 4เขาบอกว่าไม่นั่นไม่ใช่ผลของเบอร์โทรศัพท์นั่นเป็นนิสัยเขาอยู่แล้วม้าเลยบอกว่าไม่หรอกเพราะว่าถ้ามันเป็นกรรมหรือมันเป็นสิ่งที่ลิขิตมาทุกอย่างที่คุณจะเลือกอ่ะมันจะเป็นตัวล้อไปในทางเดียวกับที่เป็นเราใช่ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าจะซื้อบ้านใหม่แต่ดวงจากเนี้ยเราจะป่วยบ้านหลังนั้นมันก็จะโชว์เลยค่ะว่าต้องป่วยคือต้องบอกว่ามันไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดยกเว้นคุณรู้วิชาจริงๆแล้วคุณจะแก้แต่แก้ก็ต้องแลกแก้ไม่ยากรอแอปบ้านออกมาก่อนแล้วกันตอนนี้ไม่มีใครช่วยได้หรอกชื่อมงคลเลขมงคลสีมงคลอะไรมงคลกว่ากันครับ
ชื่อมงคล เลขมงคลสีมงคลตอบแบบนี้ได้ไหมในตลาดอะแม่งไม่มีมงคลจริงๆสักอันอะ คือพูดตรงๆนะคือต้องบอกว่ามันมงคลสำหรับใครอะไม่ใช่คือมันต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะเป็นเลขมงคลสีมงคลมันเปลี่ยนทุกวันอะเอาจริงแต่ถ้าว่าด้วยเรื่องบริษัทชื่อมันก็ถอดออกเป็นตัวเลขได้ใช่คือต้องบอกสำหรับพวกเรานะคะทั้งหมดสุดท้ายแม่งก็ตกตะกอนเป็นตัวเลขเวลาที่เราถอดใช่อาหรับในหัวมันไม่ได้บอกเลยว่ามันไม่มีแล้วอีกอย่างหนึ่งที่พูดกันมามันก็ไม่ make sense อะนึกออกมาถ้าถามพี่อ๋อค่ะคุณไปดูในแอปไปทดลองใช้7วันก็ได้คุณจะเห็นเลยว่ามันเปลี่ยนทุกวันทีนี้พอมันเปลี่ยนทุกวันอะอยู่ๆคุณมาถามพี่อ๋อว่าเลขมงคลแล้วคุณจะเอาเลขนี้ตลอดชีวิตมันไม่มีเลขแบบแพทเทิร์นเดียวเนาะกูก็ให้ไม่ได้ป่ะจริงคือมันไม่สามารถจริงค่ะเวลาบอกว่าเลขมงคลมันเปลี่ยนทุกวันมันเปลี่ยนทุกเดือนมันเปลี่ยนทุกปีดังนั้นนั่นคือเหตุผลที่ทำไมทำแอปออกมาใช่เนาะคำถามนี้แสดงว่าเขาเป็นลูกเพจเรามาสักพักหนึ่งแล้วถ้าเราอยากจะแก้เคล็ดให้ช่วงหลังวันเกิดมีแต่เรื่องดีๆให้โชคดีเข้ามาก่อนวันเกิด3เดือนเราจะทำอะไรได้บ้างคะแสดงว่าลูกเพจเราติดตามรู้ว่าเรามี3เดือนก่อนวันเกิดและหลังวันเกิดถ้าถามพี่อ๋อนะคะลูกศิษย์พี่อ๋อเนี่ยค่ะชอบมโนเองอย่างแม่เนี่ยเจาะเลือดพอบอกว่าก่อนวันเกิดอ่ะก็จะไปให้หมอดินเจาะเลือดคืออย่างน้อยได้หลั่งเลือดนะคะถามว่าได้ผลไหมน้องอธิบายตัวเองเนี่ยปกติตั้งแต่สักได้มาทุกครั้งที่เป็น3เดือนก่อนวันเกิดจะสักแต่นี้สักวันที่1เนี่ยไม่ได้สักก็คือโดนหมากัดบ้างเลือดออกบ้างคือต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าอย่างน้องนนท์พอบอกว่าสักอ่ะมันจะไปเรื่อยๆนึกออกมาแต่อย่างแม่เราอ่ะเจาะหนนึงแล้วก็หายเลยมันก็ไม่ได้แต่พี่อ๋อบอกเลยนะวิธีแบบนี้ค่ะก่อนวันเกิดนะคะเป็นวิธีที่เนี่ยจะชอบที่สุดเพราะอันที่ได้ผลที่สุดคือการเดินทางต่างประเทศค่ะ คือเดินทางต่างประเทศเกิดวันที่15บิน13อะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าแค่เดินทางก่อนวันเกิดนะคะประมาณ3เดือนก่อนวันเกิดแค่เดินทางนะคะออกน่านน้ำประเทศไทยมันก็ปลอดภัยอ่ะมันก็จะใช้ได้แล้วเพราะว่าจริงๆมันแปลว่าคำใช่ว่าแบบไม่อยู่แล้วนะอะไรอย่างนี้มาก็เปลี่ยนดีคำถามนี้คนมีคู่ต้องอยากฟังนะคะทุกคนต้องแต่งงานมีคู่ครองทุกคนไหมทำไมบางคู่เด็กบางคู่แก่แตกต่างกันบ้านเมืองต่างเพศต่างวัยบางคนก็ยังโสดคำถามของเขาคือคุณสมพรเนี่ยเขาอยากรู้ว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาเนี่ยจำเป็นต้องมีคู่ไหมไม่จำเป็นบางคนแต่งก็อย่าอันนี้มันถูกลิขิตมาโดยดวงเลยคือต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะว่าวิญญาณไม่มีเพศดังนั้นเนี่ยไอ้ที่บอกมาจับคู่กันในชาติภพนี้มันไม่จริงเหมือนกัดกับนนท์เอาให้พูดจริงเรารู้ประวัติกับนนท์ใช่ป่ะชาติที่แล้วไม่ใช่นนท์ก็ไม่ได้เป็นแฟนกัดนึกออกปะทีนี้ก็ต้องมาดูกันว่าเรามีคู่คนเดิมไม่ได้นะคือทำใจไม่ได้คือกลัวจะเป็นเมียน้อยที่อยู่ญี่ปุ่นก็ได้นะจริงว่ะคือต้องบอกงี้ว่าหลักความเป็นจริงมันคือเราจะต้องทำบุญร่วมกันมาไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่งแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่กันมาทุกชาติเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนคนโบราณที่เขาพูดว่ามีคู่สร้างคู่สมคู่เวรคู่กรรมคู่ส่งเสริมกับคู่ทำลายมีอยู่นะคะอย่างบางคนนะคะแต่งงานกันแล้วก็ทำลายซึ่งกันและกันก็มีดังนั้นเนี่ยในความเป็นจริงแล้วอะค่ะเจ้ากรรมในเวรจริงๆคือคู่กับลูก2อย่างคือคู่กับลูกที่เป็นสัตว์เลี้ยงก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรใช่นะคะต่อเนี่ยคำถามนี้ต่อนิดนึงอยากให้ครูอธิบายเพิ่มหน่อยค่ะในเรื่องของการมีคู่ของมนุษย์ค่ะว่าทำไมแต่ละคนถึงต้องมีคู่ต้องมีบุญหรือกรรมร่วมกันมาใช่ไหมคะถึงต้องมาเป็นคู่กันอันนี้คือ1คำถามตะกี้พูดไปแล้วอีกคำถามนึงที่คนอยากรู้คือมนุษย์ที่มีเป็นคู่กันแต่เขาเป็นเพศเดียวกันนะคะหรือบางคนก็มีคู่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอยากทราบว่าปัจจัยผลบุญหรือกรรมอะไรทำให้เราต้องไปชอบคนเพศเดียวกันทำให้เราไปชอบคนแบบคนต่างภาษาอย่างเงี้ยมีผลก็อย่างที่มาเล่าในความเป็นจริงคือไม่มีเพศนึกออกมาแล้วเราด้วยความที่เรามีภาพของการปัจจุบันที่พูดว่าเพศเดียวกันคือผิดปกติในความเป็นจริงในอดีตเมื่อ1,000 กว่าปีที่แล้วมันไม่ใช่400ก็ได้มันไม่ผิดปกตินะกับการมีเพศเดียวกันแล้วมันเป็นได้รับการส่งเสริมด้วยนะคะแล้วเพศเดียวกันเนี่ยรักกันอย่างเช่นกษัตริย์ต้องมีเพศเดียวกันเป็นคู่แล้วรักกันมากตายแทนกันได้เลยยิ่งกว่าผู้หญิงผู้ชายอีกนะคะในขณะที่ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขามองผู้หญิงเป็นแค่คนทำลูก
ไม่ใช่คู่แท้นะเอาจริงๆดังนั้นเนี่ยพี่อ๋อถึงบอกว่าเพราะเรามีภาพลักษณ์ของปัจจุบันมันเลยทำให้เรามี question mark แต่ถ้าเราอ่านประวัติของมนุษย์อะเราจะรู้เลยว่าในความเป็นจริงอะค่ะเวลาออกรบอะค่ะผู้หญิงไปกับเราไม่ได้ใช่ผู้ชายไปได้ดังนั้นคู่ที่แท้มันจะเป็นเพศเดียวกันเพราะว่ามันผ่านน้ำผ่านฝนมันทำทุกอย่างได้ใช่ถึงได้ ก็ บ เป็ อน กว่าค่านิยมคนสมัยก่อนที่เพศแม่มีหน้าที่ผลิตลูกเขาถึงให้ผู้ชายมีเมียเยอะไงเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะออกลูกไม่ทันอันนี้คือค่านิยมคนสมัยก่อนใช่รอพูดสมัยนี้ดูดิตาย นะคะคำถามนี้น่าจะถูกใจคุณผู้ชมนะคะก็คือจะมียาให้เรากินไปตลอดไหมจะมีครีมให้เราทามีน้ำหอมให้เราใช้ไปตลอดชีวิตไหมคะไม่ค่ะตอบชัดมากไม่ค่ะใช่ค่ะคือต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนนะคะแล้วเดี๋ยวพออุณหภูมิมันขึ้นไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยค่ะต้นไม้ใบหญ้าหรือสมุนไพรหลายตัวมันก็จะไม่มีคือเราไม่สามารถบอกได้ว่าทุกอย่างที่เราทำตอนนี้มันจะลาสต์ลองเพราะว่ามันก็ปรับมันปลูกได้มากที่สุดก็เลยคือยาบางตัวมันไม่ใช่แค่พืชอย่างเดียวนะคะแม้กระทั่งสัตว์เนี่ยสัตว์บางตัวตอนนี้ก็หายากแล้วด้วยความที่ยาเนี่ยค่ะเวลามันทำเนี่ยมันต้องตากแดดบ้างนะคะทำให้มันไม่มีความชื้นบ้างซึ่งบอกได้เลยว่าเราบอกไม่ได้จริงๆว่าโลกเปลี่ยนไประดับหนึ่งเราจะยังคงมีของชิ้นนั้นไหมใช่แล้วอย่างน้ำหอมเนี่ยเอาตรงๆคือถ้าเป็นของคนอื่นเขาคงทำต่อได้เพราะเขาใช้เคมีแต่ของเราอ่ะดันใช้ดอกไม้จริงๆใช่แล้วถ้าดอกไม้นั้นไม่มีเราก็ทำไม่ได้นะคะอันนี้ก็ต้องฝากไว้ว่าหลายๆอย่างไม่ต้องรอถึงอนาคตหรอกค่ะวันนี้เราก็เห็นเลยว่ายาเราก็ขาดเพราะว่ามันไม่มีจริงๆนะคะมาคำถามสุดท้ายนะคะอยากถามว่าถ้าเลือกได้พี่อ๋ออยากเป็นคนธรรมดาหรืออยากเป็นทุกอย่างที่เป็นวันนี้คะคนที่สามารถล่วงรู้อนาคตได้รักษาคนให้หายได้มีความสามารถในหลายๆด้านสื่อสารกับเทพได้แต่พี่อ๋อต้องแลกกับอะไรหลายๆอย่างบางครั้งก็ต้องเจ็บตัวเหนื่อยพี่อ๋อจะเลือกอย่างไรเพราะอะไรคะพี่อ๋อถ้าถามพี่อ๋อถ้าเลือกได้พี่อ๋อก็เป็นพี่อ๋อวันนี้ค่ะเพราะว่าพี่อ๋อมองว่าคือพี่อ๋อมองตัวเองที่ไม่ใช่พี่อ๋อวันนี้ไม่ออกคือกว่าจะมาถึงวันนี้พี่อ๋อผ่านอะไรมาเยอะมากทั้งเสียใจทั้งผิดหวังทั้งดีใจคือมันทุกอย่างอะค่ะสิ่งที่เลวร้ายในอดีตอะค่ะพี่อ๋อก็ยังเลือกให้มันเกิดนะเอาง่ายๆเลยอย่างเรื่องน้องนนท์เนี้ยพี่อ๋อรู้สึกผิดกับลูกเพราะว่าพี่อ๋อเป็นคนเอาคนนั้นเข้ามาแล้วพี่อ๋อก็มาทำให้ลูกเสียใจน้องนนท์โดนsexual harassment นะคะพี่อ๋อก็ต้องบอกเลยว่าถามพี่อ๋อเคยถามนนท์ด้วยซ้ำไปคือถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่อ๋อถามตัวเองว่าพี่อ๋ออยากให้น้องนนท์ไม่โดนไหมพี่อ๋อก็ต้องตอบว่าไม่เพราะอะไรรู้ไหมคะสิ่งเลวร้ายที่เกิดมันทำให้พี่อ๋อได้ลูกที่โตเร็วมากในชั่วเวลาเดียวเลยดังนั้นก็เหมือนกันคำตอบก็คงเหมือนกันกับที่พี่อ๋อจะตอบก็คือพี่อ๋อพอใจกับตัวเองที่เป็นวันนี้ไม่ว่ามันจะนำมาซึ่งความเสียใจผิดหวังหรือเรื่องเลวร้ายแค่ไหนแต่อย่างน้อยที่สุดวันนี้พี่อ๋อได้ก่อประโยชน์ช่วยเหลือคนสร้างประโยชน์ให้กับสังคมในวันหนึ่งที่พี่อ๋อจะต้องกลับไปสู่ธรรมชาติพี่อ๋อก็เชื่อว่าพี่อ๋อเกิดมาคุ้มแล้วแค่นั้นเพราะว่ามันมีหลายๆครั้งที่เรานั่งคุยกันแล้วก็พูดว่ามาถ้าเกิดวันหนึ่งเราย้อนเวลากลับไปได้อะเราจะย้อนกลับไปทำอะไรคือเราบ้านเราชอบถามมันอย่างเงี้ยอย่างวันหนึ่งก็จะตอบว่ากลับไปซื้อหุ้นไม่เราพูดว่าถ้าเกิดเราย้อนเวลากลับไปได้เราอยากไปแก้ไขอะไรในอนาคตคือก็กลับมาพอเราชอบอันนี้แล้วก็แบบมาถ้าเราย้อนกลับไปได้เนี่ยเราจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้ใช่แก้ไม่ได้แล้วมาแบบว่ามากับฟ้าเดินมาถามว่าเราต้องลงทุนแผนอนาคตแล้วอ่ะมันมีบริษัทหนึ่งชื่อ Apple อ่ะเหมือนหรือมันมีบริษัทหนึ่งที่เราล้มหลัก2บริษัทนี้เราเลือกอะไรดีแล้วเราก็ไม่เลือก Apple เลยเราก็จะแบบทำไมไม่เลือก Apple ก็เอาเป็นว่าไม่เสียใจที่เป็นทุกวันนี้แล้วกันเนาะใช่บอกเลยว่าถ้าถามพี่อ๋อค่ะไม่ว่าจะเป็นกัสหรือใครพี่อ๋อเชื่อว่าพี่อ๋อทำดีที่สุดแล้วเพื่อลูกแล้วพี่อ๋อบอกได้เลยว่าคนเราทุกคนนะคะถามเด็กๆได้มีหลายครั้งที่พี่อ๋อสอนเขานะโมเมนต์ที่พี่อ๋อสอนอ่ะเขาไม่เข้าใจใช่แล้วเขาก็จะ against ด้วยแต่พอเวลามันผ่านนะคะประสบการณ์ทุกอย่างอะค่ะมันสอนเขาแล้ววันหนึ่งอะค่ะเขาก็จะรู้ค่าสิ่งที่เราให้ดังนั้นพี่อ๋อมองว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะความเสียใจความผิดหวังมันไม่ได้เลวร้ายนะคะมันทำให้ลูกเราโตแล้วมันก็ทำให้ตัวเราโตด้วยดังนั้นพี่อ๋อก็อยากให้ลูกเพจหรือทุกคนนะคะมองเห็นข้อดีในสิ่งที่เลวร้ายเพราะถ้าคุณมองเห็นมันนะคะ
ชีวิตคุณก็จะมีความสุขมากขึ้น นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ Talk Sense EP ที่100ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่คอยกดติดตามนะคะกดถูกใจกดคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเรานะคะแล้วก็สำหรับคำถามที่เหลือนะคะไม่ต้องน้อยใจนะคะเดี๋ยวเราจะไล่ตอบแน่นอนค่ะก็ฝากติดตามช่องของพวกเรา เตรียมรับของขวัญเลยค่ะเพราะว่า ใช่ พี่อ๋อให้ทุกคนจริงๆนะคะ นะคะ ก็คือ270กว่าคนเนี่ยได้ทุกคนเพียงแต่ว่า12คนนี้จะได้พิเศษ พิเศษหน่อยนะคะก็ถือเป็นคำถามที่แบบโดนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็ฝากไว้สำหรับ Talk Sense EP ที่100นะคะเดี๋ยวเราเจอกันว่า Talk Sense EP 200เราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านี้น่าจะอีกสักปีหนึ่งนะปีหนึ่งถึงไหม100 EP ปีหนึ่งสิ้นปีหน้าเจอกันว่า Talk Sense EP 200เราจะมีอะไรนะคะบาย